ก็ดีครับรถรุ่นนี้ก็ถือว่าใช้ได้หน้างานอย่างนี้ก็โอเคครับดันได้คล่องตัวครับสบายๆครับนี่ปัญหาครับเหมาะสมมากครับเหมาะสมมากเพราะว่ามันเป็นพื้นที่เล็กๆพื้นที่ไม่ใหญ่เหมาะสำหรับรถรุ่นนี้แล้วก็กระชับตัวคล่องตัวดีไม่มีปัญหาเรื่องข้าวหนาข้าวล้มหรือว่าข้าวทุกสภาวะได้ครับผมได้400 ไร่แล้วครับ400 ไร่คือแค่ข้าวเป็นข้าวใหญ่แต่ข้าวกลางหรือว่าข้าวไร่ก็ได้มา200-300 ไร่ครับผมก็โอเคครับมันไปได้ทุกสภาวะรถใหญ่เข้าไม่ได้แต่รถผมเข้าได้ครับเพราะหน้างานมันก็อย่างนี้ถือว่าโอเคจะเป็นแปลงใหญ่แปลงเล็กเก็บได้หมดครับผมรายละเอียดก็ดีเพราะว่าไม่มีข้าวขาดรวงไม่มีข้าวตัดคอรวงไม่มีแล้วก็คล่องตัวตรงนี้ครับเป็นต่อคล่องตัวเรื่องนี้ถือว่ากระทัดรัดคล่องตัวได้งานผมทำตั้งแต่8 โมงเช้าถึง4 ทุ่มผมก็ได้แล้วประมาณสัก40 ไร่ได้ครับ40 ไร่ก็ถือว่าโอเคหน้างานแบบนี้ก็ถ้ารถไม่เป็นไรก็สบายเราก็ต้องดูแลให้ดีเราต้องพยายามเก็บพื้นที่ประสบการณ์มันจะมีติดลมบ้างจะมีไอ้ดินแข็งบ้างมันก็ไปได้ครับโอเคครับผมว่าผมไม่อยู่แค่นี้ฮะจะต้องมีคันที่2ครับเพราะว่ารุ่นนี้ผมไปดูแล้วในหลายค่ายนะมาเปรียบเทียบกับรุ่นนี้นะข้าวผมสะอาดไม่มีฟางปนข้าวสะอาดแต่ว่าผมคงกล้าคุยเลยว่ามันดีอ่ะมันดีรุ่นนี้มันดีมันเข้าหน้างานได้เล็กๆน้อยๆมันเข้าได้รถใหญ่เข้าไม่ได้แต่ว่าผมคงไม่อยู่เท่านี้ผมจะต้องเอาอีกคันหนึ่งความแข็งแรงก็โอเคครับเพราะว่าสเปคมันได้อยู่แล้วจะเป็นช่วงล่างหรือว่าการข้าวที่มันเต็มอุ้มอย่างเงี้ยมันก็ไปได้ของมันก็โอเคครับไม่มีปัญหาสำหรับหน้างานแบบนี้นะไม่มีปัญหาดูแล้วการทำงานสมรรถภาพการทำงานนี่โอเคไม่มีฟางไม่ปนข้าวก็ถือว่าออกแบบมาได้ดีครับถึงจะเป็นรุ่นจิ๋วแต่ก็แจ๋วครับยกนิ้วให้เลยครับผมข้าวที่ไม่งามเลยครับที่ข้าวถือว่าไม่ใช่เกรด A แต่ข้าวงามก็สู้ได้ผ่านมาแล้วเป็นระดับเมตร50 เมตร 20เราก็ผ่านมาแล้วครับจะเป็นข้าวล้มติดลมก็ได้ก็ไปได้ครับจริงๆครับอันนี้ผมลองมาประสบการณ์จริงเลยไม่ได้โฆษณาให้ใครครับพูดจริงเพราะว่ามันเจอหน้างานมาจริงๆครับเป็นพื้นที่ใหญ่พื้นที่เล็กจะเป็นพื้นที่ยังไงติดนาดอนนาลุ่มยังไงก็โอเคใช้ได้สบายผมถือว่าผ่านนะผมถือว่าผ่านนะส่วนตัวผมก็ผ่านนะแต่ลองใช้ดูถ้าใครอยากจะรู้ประสิทธิภาพดีก็ลองมาใช้ดูครับถ้าแก่ได้หลายแล้วแก่ที่ลองหามองไข่ไหนยังไม่เจอก็ลองรุ่นนี้ดูเก็บหน้างานได้รายละเอียดรถใหญ่เข้าไม่ได้ไม่เข้าได้มันก็เป็นของเราครับอันนี้โอเคครับก็เชิญชวนเพื่อนๆที่มีประกอบการอย่างนี้ก็ลองมาจีบจากพัฒนาดูครับรุ่นจิ๋วเนี่ยถ้าไม่สัมผัสด้วยตัวเองก็คงไม่รู้ผมสัมผัสดูแล้วมันโอเคมันได้ครับถูกโฉลกมากเพราะว่าถูกโฉลกมากกว่าสีเหลืองเขียวเนี่ยมากมันจะเป็นสีเขียวเพราะว่าผมมันโฉลกสีเขียวสีอื่นก็มีเยอะแยะนะใช่แต่ชอบแต่200เรามีหลายสีครับคันหนึ่งคันแรกมาคันที่2ต้องมีแน่นอนเอาสีนี้แหละครับ
คุณตำสั่งมีลูกน้องกี่คนเนี่ย ลูกน้องมี2 คนครับ2 คน ครับเห็นบอกได้โอ้โหรายได้ค่าเกี่ยวเต็มวันนะถ้ามีกลางคืนด้วยมันได้เป็น1,000-2,000เนี่ยเลย ได้สิครับ